อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับก็วันนี้เป็นหนึ่งในวันที่อากาศสดใสแล้วก็มีแดดหรือเปล่าเอาเป็นว่าเป็นหนึ่งในวันที่ฝนไม่ตกที่โครเนเกนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ก็อาจจะแบบหายากนิดนึงแต่ว่าวันนี้ก็มีแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์เมืองก่อนที่มันจะมีฝนอีกรอบนึงแต่ว่าตอนนี้ก็ ตื่นมาสักพักแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ11 โมงแล้วก็กินข้าวกินอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยจักรยานกันโอเคอัปเดตเรื่องห้องหน่อยแล้วกันเนาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็ยังเป็นเตียงอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าโต๊ะทำงานเนี่ยตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนนี้ย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วเพราะว่า Wi-Fi ที่นี่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วก็โคมไฟก็ชี้ขึ้นผนังเพื่อให้มันแสงไม่ตกกระทบจะได้ทำงานแบบสบายหน่อยตัวเสื้อผ้าก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็กระเป๋าเดินทางแล้วก็เสื้อสำหรับฤดูหนาวที่ซื้อจากนอร์เวย์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างฮีเตอร์อันนี้ก็คือแบบไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่แล้วก็ข้างหลังตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีที่วางเสื้อผ้าแล้วก็ ที่วางเสื้อผ้าที่ต้องใช้ต่อนะครับแล้วก็เรียกว่าอะไรนะตะกร้าผ้าแล้วก็กลับมาที่ทางเข้านะครับห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เราใช้2 ราวตากผ้าเช็ดตัวเพื่อให้มันจะได้แห้งเร็วหน่อยแล้วก็ห้องส่วนอาบน้ำก็ค่อนข้างแคบเหมือนกันแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือพื้นข้างล่างตรงเนี้ยใช่ปะไม่มีเดรนเราก็เลยต้องพยายามแบบทำให้มันแห้งไว้ตลอดเวลาแล้วกันเนาะตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะครับคือแผนเป็นนิดหน่อยก็คือตอนที่จะไปดูเมืองฝนมันตกใช่ปะล่ะแล้วมันตกแบบหนักอยู่เหมือนกันแล้วทีเนี้ยเจอกับเพื่อนคนเกาหลีคนหนึงเขากำลังจะไปดูมิวเซียมพอดีแล้วเห็นมันดู interesting ก็เลยลองมากับเขาดูครับแล้วก็นี่คือเพื่อนคนเกาหลี say hiโอเค that's that แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปที่อัมเมอร์ฟูสที่เราเคยไปที่มันแบบอะไรนะที่เราไปกินข้าวหน้าสถานีแล้วกับรถไฟแบบแป๊บเดียวแต่เดี๋ยวนี้คือที่นั่นมันมีคือตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าบ่ายโมงเราออกจากที่นั่นบ่ายโมงใช่ไหมถึงที่นู่นตอนบ่าย 3แล้วมิวเซียมมันปิด5 โมงไงก็เลยแบบจะไปทันหรือเปล่าไม่รู้คิว
ตอนนี้ระหว่างรอบัสนะครับก็มาเข้ามาเดินดูซิตี้เบนเนเวตหรืออะไรสักอย่างยังไม่ได้อ่านชื่อเต็มที่เลยแต่อันนี้ก็เป็นเมือง เล็กๆเมืองหนึ่งนะครับซึ่งอากาศก็เป็นอากาศ typical Dutch ที่มันแบบชื้นแฉะแล้วก็ฝนตกแต่ระหว่างนี้ก็เดินเล่นดูก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ก็ขึ้นรถบัสแล้วนะครับก็ใช้เวลาไปนานเหมือนกันไม่รู้ดิน่าจะประมาณ 15-20 นาทีได้มั้งอันนั้นเพื่อนก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีเปลี่ยนอันนึงมาถึงสถานีรถบัสเปลี่ยนแล้วนะครับมาถึงแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสถานีเปลี่ยนรถบัสแล้วนะครับก็เป็นป้ายรถเมล์นี่แหละอันนี้คือรถบัสที่เรามานะครับคือเราลงมาแล้วเขาก็เปิดประตูให้เราลงใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้อยู่คนขับรถบัสอ่ะก็เดินลงมาเว้ยแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วก็ไปต่อเลยคืออะไรกันหรือว่าเขาได้เป็นคนขับเนี่ยแหละนี่ก็กลับมาที่รถบัสอีกคันหนึ่งแล้วนะครับซึ่งคันนี้เป็นรถบัสที่เดิมว่าคือว่างมากแล้วเราก็แล้วตอนนี้ก็มาถึงที่ National Park แล้วนะครับก็ประสบการณ์แรกเลยก็คือไอ้คนขายตัวบนไอ้คนขับรถบัสเนี่ยเขาบังคับซื้อตัวคือมันก็ต้องซื้อตัวอยู่แล้วแหละแต่มันดีที่ว่ามันสามารถซื้อตัวบนรถบัสได้เลยซึ่งก็คนละ13 ยูโรนะครับแต่ว่าจะดีกว่านี้ถ้าเราซื้อตั๋วมาก่อนเพราะว่าจะได้เป็นราคา student price แต่ว่านี่เป็นราคาแบบคนปกติแล้วก็13 ยูโรก็ถือว่าแพงอยู่ตอนนี้ก็เข้ามาที่มิวเซียมนะครับก็ ค่าเข้าของซื้อด้วยเนี่ยอยู่ที่6 ยูโรแล้วก็อดัล12 ยูโร
ตอนนี้เราก็ออกมาจากมิวเซียมแล้วนะครับแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะกลับด้วยรถบัส2ต่อรถเมล์รถบัส2ต่อรถไฟ2ต่อเหมือนกับขามาซึ่งจะใช้เวลาต่อค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันคือเราออกตอนนี้ตอน 17:20 ใช่ไหมเราจะน่าจะถึงสถานีที่สถานีรถไฟตอน6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งนะโซฟานะมิวเซียมก็ใช้ได้เหมือนกันคือจริงๆก็ไม่ค่อยได้ enjoy เท่าไหร่หรอกแต่ว่า พวก architecture พวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างสวยแบบตึกเขามันก็น่าสนใจแล้วก็การวาง layout ของมิวเซียมมันก็ดูน่าสนใจแต่ว่าตัว artwork มันก็นั่นแหละHow's the museum? Like it? Yeah, I like it. Your museum girl. โอเคก็ดูเหมือนว่าเขาก็น่าชอบเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องดีโอเคครับแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟกันแล้ว ก็สรุปว่ารถเมล์เนี่ยมันไม่ได้นานขนาดที่คิดเพราะว่า Google Map มันไม่ได้บอกทุกคันที่มาใช่ไหมล่ะแล้ว turns out ว่าพอลงจาก National Park แล้วเนี่ยไอ้บัสที่ต่อมาที่สถานีที่ต้องต่อมันต่อกันเลยก็โอเคเสร็จแล้วเราก็มารอที่ไอ้สถานีรถไฟ Bimerinจำชื่อไม่ได้ละเซ็นทรัลนี่แหละรอประมาณ20 นาทีเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไฟก็คือคันนี้นะครับส่วนเพื่อนข้างหลังก็กำลังกิน เขากำลังกินข้าวไม่ใช่ดิกำลังกินป๊อปคอร์นอย่างมีความสุขเลยโอเคแล้วทีนี้มันก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็คือไอ้รถไฟที่ไปโครเนเกนเนี่ยคือเซกเมนต์ที่ผ่านระหว่างซัวเล่กับเมเปิลนะครับคือเป็นเซกเมนต์เดียวที่รถไฟจะไปโครเนเกนหรือว่าตอนเหนือของเนเธอร์แลนด์ได้ซึ่งเซกเมนต์นั้นเนี่ยมันเขาเขียนว่า defect overhead line ซึ่งมันหมายถึงว่าสายไฟเสียนะครับซึ่งเขาบอกว่า expect ว่าจะซ่อมเสร็จตอน 2030หมายถึง20:20 20:30ไม่ใช่ปีนะครับก็เลยน่าจะต้องรออีกแหละน่าจะต้องรอไปอีกแหละใช่ Dat was het is 20 omhoog, want ik zag hem gewoon, dus ik kon te laten zo. Dus ik moet voorbij. Dus ik dacht, โอเคแล้ววันนี้ก็ตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟมาแล้วฮะสรุปว่าเราตัดสินใจว่าจะขึ้นรถไปที่ซัวเล่ก่อนเสร็จแล้วก็ไปรอที่ซัวเล่คือตอนนี้คิดว่าซัวเล่ไปรอที่ซัวเล่น่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติรถไฟมันซ่อมไม่เสร็จเราจะได้ขึ้นรถบัสต่อไปได้ซึ่งวันนี้เพื่อนของเจเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนของเขามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะว่าแต่เขามีเพื่อนอยู่ที่ซัวเล่แล้วเพื่อนตรงนั้นน่ะเขาก็กำลังรอรถขึ้นรถบัสเหมือนกันคนก็แย่งขึ้นเยอะเลยใช่เรามาถึงปลายทางซูรี่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้คนก็เยอะมากแต่ว่าเราก็ต้องหาทางก่อนทางหนึ่งที่ได้คือเราจะรอพี่ชาตินะครับใช่วันนี้พี่ชาติจากMUIC มาวันนี้พี่ชาติจาก MUIC เขาลงเครื่องแล้วจะมาโครเนเกนนะครับวันนี้เขาอยู่รถไฟหลังเรา1 ขบวนแล้วเราก็อาจจะรอเขาเพื่อไปพร้อมกันมีโก
โอเคแล้วตอนนี้เราก็มานั่งรอกันนะครับนั่งรอที่สถานีรถไฟข้างนอกซึ่งมันก็หนาวเหมือนกัน ส่วนเพื่อนนี่ก็หนาวไปแล้ว Is it cold? Yeah, so ดูเขาดีเขาดูหนาวมากเลย นี่ถ้าเรามาดูแผนที่นะครับตอนนี้คือตอนแรกเราอยู่ที่ Amer Food Central นี่ใช่ไหมเรานั่งมาถึงชัวเล่เนี่ยคือศูนย์กลางสถานีหลายๆสถานีเลยเห็นไหมโอเคแล้วทีเนี้ยในแผนที่นี้ก็ได้เห็นว่าปัญหาของรถไฟเนเธอร์แลนด์น่ะคือข้างบนตอนเหนือเห็นปะมันมีเน็ตเวิร์กเล็กๆอยู่มันมีแค่รถไฟสายเดียวที่สามารถผ่านไปได้ใช่ซึ่งเซกชันเนี้ยแหละที่แบบมันพังทำให้ข้างบนเนี่ยก็คือติดอยู่ข้างบนเลยโอเคสรุปว่ามาพอมาได้เจอพี่ชาติแล้วทีนี้รถไฟมันก็แน่นกันมากเลยใช่ปะล่ะก็เลยปล่อยให้เจเนี่ยขึ้นมาด้วยขึ้นรถไฟไปก่อนแล้วผมก็ไปกับพวกพี่ชาติเพราะว่าของเขาเยอะคนดีเนาะแต่ทีนี้ปัญหาต่อมาคือคนขึ้นรถไฟเยอะมากเลยโอเคตอนนี้ก็มาถึงที่โครนเกนแล้วนะครับเป็นเวลา4 ทุ่มนิดๆตะกี้ก็ส่งพี่ชาติกับทีมงานของเขาไปขึ้นอูเบอร์แล้วหวังว่าเขาจะขึ้นอูเบอร์ได้นะซึ่งสรุปไว้ว่าออกจากที่มิวเซียม5 โมงใช่ไหมแล้วก็เดินทาง5 ชั่วโมงใช่เปล่าเอาว่าไปถึง4 ทุ่มอ่ะนั่นแหละแล้วบนรถไฟคือเบียดกันมากแบบมากแล้วเจอาจจะไม่ได้เกิดไม่ได้ขึ้นแล้วตอนแรกHow was it? it's so warm here. โอเคเขาอาจจะไม่อยากขึ้นกล้องมากแล้วก็นะครับคือด้วยความที่จักรยานมันเยอะมากคนที่นี่ก็จอดจักรยานแย่ใช้ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าเพราะว่าด้วยความว่าคนมันเยอะแหละแล้วถ้าถามว่าผมทำยังไงก็แน่นอนครับผมก็หมายถึงเข้าเมืองตาหลิวแล้วก็ต้องหลิวตาตามนะครับและนี่คือจักรยานของผมนี่เองมันอยู่รอดดีแหละโอเคตอนนี้ก็มาถึงที่โครนเกนแล้วนะครับ This is Mina say hi ก็รอดไปขึ้นห้องเราดีกว่าและในที่สุดก็มาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่นั่งรถไฟได้นานสุดเลยไม่ใช่สิยืนบนรถไฟได้นานสุดเลยนั่นแหละโอเคก็2 วันต่อมาจากวันที่ไปมิวเซียมนะครับซึ่งวันนี้ก็มีนัดกินข้าวกับ faculty ของRUK นะครับหรือว่า University of Groningen กับพี่ชาติด้วยซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อาจารย์ทั้งหมด3 คนแล้วก็ผมแล้วก็ปั้นนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาอีกซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปกันแล้วก็เมื่อตะกี้นะฮะผมก็กำลังทำกะเพราอยู่นะครับแต่ด้วยความที่กะเพรามันหายากก็เลยใช้ใบโหระพาแทนซึ่งก็จริงๆก็คือลืมดูเวลาอะไรตอนนี้เขานัด 12.15 ใช่ไหมตอนนี้ 11.56 แล้วดีนะตั้งเวลาไมโครเวฟไว้เลยเห็นไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าโอเคตอนนี้ก็ถึงที่ตึกตอนนี้ก็ถึงที่มอแล้วนะครับก็ดูดิท้องฟ้าท้องฟ้าค่อนข้างสวยเหมือนกันเนาะใช่ก็ทีนี้ต้องหาตึกที่ถูกแล้วล่ะ
โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในตึกดูเซนเบิร์กนะครับ ซึ่งเขาบอกว่านัดที่ Plaza in Duisenberg Building ซึ่งก็ไม่รู้ว่า Plaza คืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราคงต้องเดินหากันดู โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลิมิตติ้งแล้วนะครับ ตรงนั้นก็มีอาหาร มีพวกมีเบอร์เกอร์ตรงนั้นก็มีน้ำ ตอนนี้ก็กำลังรอคนจากมหิดลอยู่ ซึ่งตอนนี้วันนี้ได้มีหลายโต๊ะมากเลยแหละอันนี้ก็เป็นอาหารนะครับ ก็อะไรประมาณนี้เลย เบอร์เกอร์ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นน้ำส้มกับนมมั้งโอเค แล้วก็ตอนนี้ก็มากับนี่ก็ได้อาหารแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่กับตอนนี้ก็คือปั้นนะครับ ตอนนี้พี่ชาติหายไปแล้ว ชาติอยู่อาหารนู่น So, yeah, For sure, it's not bad, but it's not the same kind of sour. it reminds me a little bit of like Yakult. Ah. Yakult. A little bit, right? It's a sour. Mine's not that sour. More like a yogurt. โอเค แล้วตอนนี้ก็ส่งพี่ชาติแล้วนะครับ พี่ชาติกับแก๊งของเขาจะไปที่รอตเทอร์ดัมต่อ ก็อันนี้เป็นรถบัสที่จะนั่งไปถึงที่รอตเทอร์ดัมเลย ส่วนตอนนี้เราก็จะเดินกลับไปกลับหอนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วแหละ บ๊ายบาย